ร่างกายของคุณไม่ได้อยากให้คุณผอม มันไม่ได้แค่ไม่ช่วย มันสู้กลับ ทุกกิโลกรัมที่หายไปจากตัวคุณมีระบบอย่างน้อย5อย่างในร่างกายเริ่มทำงานพร้อมกันเพื่อพามันกลับคืนมา และมันเก่งกว่าคุณมาก คุณอาจเคยลดน้ำหนักสำเร็จมาแล้ว1ครั้ง2ครั้งหรือหลายครั้งจนจำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง คุณเคยไปถึงตัวเลขที่อยากเห็น เคยใส่เสื้อตัวที่ใส่ไม่ได้มา3ปีแล้ววันหนึ่งมันก็ค่อยๆกลับมา ทีละครึ่งกิโลทีละ1กิโลจนกลับไปที่เดิมหรือมากกว่าเดิม และสิ่งแรกที่คุณทำคือโทษตัวเอง คุณบอกตัวเองว่าไม่มีวินัยว่าใจไม่แข็งพอว่าถ้าอดทนกว่านี้อีกนิดคงไม่เป็นแบบนี้คำอธิบายนี้ฟังดูสมเหตุสมผลมากเพราะมันเรียบง่ายและเพราะทุกคนรอบตัวคุณก็พูดแบบนี้เหมือนกันแต่ในอีกด้านหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งใช้เวลา30ปีศึกษาเรื่องเดียวกันนี้และสิ่งที่พวกเขาเจอไม่มีคำว่าวินัยอยู่ในนั้นเลยสิ่งที่พวกเขาเจอคือระบบควบคุมอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในตัวคุณระบบที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาระบบที่ไม่เคยขออนุญาตคุณและระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อโลกที่หายไปนานแล้วใน10นาทีต่อจากนี้คุณจะได้รู้ว่าอะไรกันแน่ที่ดึงน้ำหนักคุณกลับทำไมมันถึงเอาชนะคนเกือบทุกคนและทำไมความรู้สึกผิดที่คุณแบกอยู่นั้นอาจจะวางลงได้แล้วเริ่มจากความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดก่อนคนส่วนใหญ่คิดว่าน้ำหนักตัวเป็นผลลัพธ์ของการบวกลบง่ายๆกินเข้าไปเท่าไหร่ใช้ออกไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็เก็บไว้ถ้าตัวเลขติดลบน้ำหนักก็ต้องลดตรงไปตรงมาเหมือนบัญชีธนาคารแต่ร่างกายคุณไม่ใช่บัญชีธนาคารมันเป็นเทอร์โมสตัตคือเครื่องควบคุมอุณหภูมิในห้องแอร์คุณตั้งไว้25องศาพอห้องร้อนขึ้นมันสั่งให้แอร์ทำงานหนักขึ้นพอห้องเย็นเกินมันสั่งให้แอร์ผ่อนมันไม่ได้ทำตามที่คุณอยากให้เป็นในแต่ละวินาทีมันทำเพื่อรักษาตัวเลขที่ถูกตั้งไว้ในร่างกายคุณมีเครื่องแบบเดียวกันนี้แต่แทนที่จะวัดอุณหภูมิมันวัดปริมาณไขมันแล้วมันวัดได้ยังไงไขมันไม่ใช่ก้อนเนื้อเฉยๆที่นอนอยู่เฉยๆใต้ผิวหนังหรือนี่คือจุดที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในปี 1994 เจฟฟรีย์ ฟรีดแมน นักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยร็อกกี้เฟลเลอร์ในนิวยอร์กค้นพบสารชนิดหนึ่งที่เซลล์ไขมันผลิตออกมาเอง เขาตั้งชื่อมันว่าเลปตินคือเสียงของไขมันที่พูดคุยกับสมองคุณ พูดง่ายๆคือยิ่งคุณมีไขมันมากเลปตินในเลือดยิ่งสูงสมองอ่านค่านั้นแล้วเข้าใจว่าคลังเสบียงเต็มไม่ต้องกังวลยิ่งไขมันลดลงเลปตินยิ่งต่ำสมองอ่านค่านั้นแล้วเข้าใจว่าคลังกำลังพร่องและต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้หนูทดลองที่ฟรีดแมนศึกษาเป็นหนูที่ยีนสร้างเลปตินเสียมันจึงผลิตเลปตินไม่ได้เลยไม่ว่ามันจะอ้วนแค่ไหนสมองของมันก็ได้ยินแต่ความเงียบและความเงียบนั้นแปลว่ากำลังอดตายหนูตัวนั้นจึงกินไม่หยุดจนตัวใหญ่กว่าหนูปกติหลายเท่ามันไม่ได้ตะกละมันแค่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองทีนี้ลองคิดว่าเกิดอะไรขึ้นตอนคุณลดน้ำหนักคุณกินน้อยลงไขมันเริ่มลดเลปตินร่วงลงตามสมองของคุณซึ่งไม่รู้ว่าคุณกำลังทำตามคลิปออกกำลังกายได้รับสัญญาณเดียวกันเป๊ะกับที่บรรพบุรุษของคุณได้รับตอนล่าสัตว์ไม่ได้ติดต่อกัน3สัปดาห์สมองคุณไม่ได้คิดว่าคุณกำลังลดน้ำหนักสมองคุณคิดว่าคุณกำลังจะตายแล้วมันตอบสนองยังไงอย่างแรกมันเพิ่มความหิวฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อเกรลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระเพาะหลั่งออกมาเพื่อบอกว่าถึงเวลากินแล้วจะสูงขึ้นและค้างอยู่อย่างนั้นปริยาสุมิทลันแพทย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นตีพิมพ์งานในวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์เมื่อปี 2011 ติดตามคนที่ลดน้ำหนักสำเร็จเป็นเวลา1ปีเต็มสิ่งที่เธอพบคือ1ปีผ่านไปแล้วฮอร์โมนความหิวของคนเหล่านั้นยังสูงกว่าตอนก่อนลดน้ำหนักอยู่เลย1ปีร่างกายยังไม่ยอมแพ้อย่างที่2มันลดการเผาผลาญร่างกายคุณเริ่มประหยัดเหมือนบ้านที่ปิดไฟทุกดวงที่ไม่จำเป็นหัวใจเต้นช้าลงนิดนึงอุณหภูมิร่างกายต่ำลงนิดนึงต่อมไทรอยด์ทำงานเบาลงนิดนึงทีละนิดจากหลายที่รวมกันแล้วไม่นิดเลยอย่างที่3และเป็นอย่างที่คนไม่รู้ตัวที่สุดมันทำให้คุณขยับน้อยลงโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจเจมส์เลวีนแพทย์จากคลินิกเมโยเรียกพฤติกรรมกลุ่มนี้ว่าการเผาผลาญจากกิจกรรมที่ไม่ใช่การออกกำลังกายมันคือทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆที่คุณทำโดยไม่คิดเขย่าขาลุกเดินไปหยิบน้ำยืดตัวเปลี่ยนท่านั่งเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์พอร่างกายเข้าโหมดประหยัดสิ่งเหล่านี้จะหายไปเงียบๆคุณไม่ได้ตัดสินใจว่าจะขี้เกียจคุณแค่ไม่ลุกเท่าเดิมและคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำคำถามคือผลรวมของทั้งหมดนี้มันแรงแค่ไหนคำตอบที่ชัดที่สุดมาจากงานวิจัยที่โด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งในวงการนี้เควินฮอลนักวิจัยจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาตามติดผู้เข้าแข่งขันรายการลดน้ำหนักชื่อดังรายการหนึ่งคนกลุ่มนี้ลดน้ำหนักไปมหาศาลภายในไม่กี่เดือนด้วยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างหนักที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ฮอลกลับไปวัดพวกเขาอีกครั้งหลังจากนั้น6ปีเกือบทุกคนน้ำหนักกลับขึ้นมาบางคนหนักกว่าเดิมแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าไม่ใช่ตัวเลขบนตาช่างสิ่งที่น่าตกใจคือการเผาผลาญของพวกเขายังต่ำอยู่6ปีผ่านไปร่างกายของพวกเขายังเผาผลาญน้อยกว่าที่ควรจะเป็นสำหรับคนขนาดนั้นอยู่หลายร้อยแคลอรี่ต่อวัน
6 ปี ร่างกายยังจำได้ว่าเคยเกิดอะไรขึ้น และนี่คือจุดที่เรื่องมันแปลกกว่าที่คุณคิด เพราะถ้าร่างกายมีเทอร์โมสตัตที่ทำงานเก่งขนาดนี้ มันก็ควรจะกันไม่ให้คุณอ้วนขึ้นได้ดีพอๆกันใช่ไหม เทอร์โมสตัตที่ดีต้องทำงาน2 ทาง ร้อนไปก็ปรับ เย็นไปก็ปรับ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย การป้องกันของร่างกายคุณไม่สมมาตร เมื่อคุณลดน้ำหนักมันสู้เต็มกำลังทุกช่องทางที่มี แต่เมื่อคุณเพิ่มน้ำหนักมันแทบไม่ทำอะไรเลย มันขยับต้านนิดหน่อยแล้วก็ยอม เหมือนกำแพงที่สูงลิบด้านหนึ่ง แต่อีกด้านเตี้ยแค่หัวเข่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบไม่ได้อยู่ในร่างกายคุณ มันอยู่ในประวัติศาสตร์ของสายพันธุ์คุณ ตลอดเวลาเกือบทั้งหมดที่มนุษย์มีอยู่บนโลกนี้ อาหารเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ล่าได้บ้าง ล่าไม่ได้บ้าง ฤดูหนึ่งผลไม้ล้นป่า อีกฤดูไม่มีอะไรเลย บรรพบุรุษของคุณไม่มีตู้เย็น ไม่มีร้านสะดวกซื้อ ไม่มีอะไรรับประกันว่าพรุ่งนี้จะมีข้าวกิน ในโลกแบบนั้น การอดอาหารฆ่าคุณได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ ส่วนการมีไขมันสะสมมากเกินไปฆ่าคุณได้เหมือนกัน แต่ใช้เวลาหลาย10 ปี และมักจะหลังจากที่คุณมีลูกมีหลานไปเรียบร้อยแล้ว วิวัฒนาการไม่ได้สนใจว่าคุณจะอายุยืนหรือหุ่นดี มันสนใจแค่ว่ายีนของคุณจะถูกส่งต่อไหม คนที่ร่างกายหวงไขมันสุดชีวิต จึงรอดผ่านฤดูแล้งมาได้ และกลายเป็นบรรพบุรุษของคุณ ส่วนคนที่ร่างกายปล่อยไขมันไปง่ายๆ ไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของใครเลย คุณคือลูกหลานของผู้รอดชีวิตจากความอดอยาก และคุณได้รับมรดกเป็นร่างกายที่กลัวความอดอยากอยู่ตลอดเวลา นักพันธุศาสตร์ชื่อเจมส์นิวเสนอแนวคิดนี้ไว้ตั้งแต่ปี 1962 เขาเรียกมันว่าสมมุติฐานยีนประหยัด ต้องบอกตามตรงว่านักวิทยาศาสตร์ยังเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่ารายละเอียดของมันถูกต้องแค่ไหน จอห์น สปีกแมน นักสรีรวิทยาชาวอังกฤษเสนอคำอธิบายที่ต่างออกไป แต่สิ่งที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันคือข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ว่าร่างกายมนุษย์ปกป้องตัวเองจากการผอมเก่งกว่าปกป้องตัวเองจากการอ้วนอย่างชัดเจนและอย่างเป็นระบบ แล้วออกกำลังกายให้หนักขึ้นล่ะ ถ้าร่างกายลดการเผาผลาญก็เผาให้มันมากขึ้นสิ ตรงนี้มีงานวิจัยที่พลิกความเข้าใจของคนทั้งวงการ เฮอร์มัน พอนเซอร์ นักมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยดุกเดินทางไปอยู่กับชาวฮัตซ่าในทันซาเนีย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ยังล่าสัตว์เก็บของป่าเป็นอาชีพจริงๆ ผู้ชายฮัตซ่าเดินวันละหลาย10 กิโลเมตรเพื่อตามรอยสัตว์ ผู้หญิงขุดหัวมันและปีนต้นไม้เก็บน้ำผึ้ง พวกเขาเคลื่อนไหวมากกว่าคนออฟฟิศทั่วไปหลายเท่าตัว พอนเซอร์วัดพลังงานที่ร่างกายพวกเขาใช้ต่อวัน แล้วเอาไปเทียบกับคนเมืองในอเมริกาและยุโรป ตัวเลขแทบไม่ต่างกันเลย ร่างกายมนุษย์ดูเหมือนจะมีงบพลังงานต่อวันที่ค่อนข้างตายตัว ถ้าคุณใช้ไปกับการเคลื่อนไหวมากขึ้น มันจะไปหักลดจากส่วนอื่นเงียบๆ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานเบาลง ระบบฮอร์โมนทำงานเบาลง การซ่อมแซมร่างกายทำงานเบาลง คุณไม่ได้เผาเพิ่มอย่างที่คิด คุณแค่ย้ายงบ นี่ไม่ได้แปลว่าการออกกำลังกายไร้ประโยชน์ มันมีประโยชน์มหาศาลต่อหัวใจ กระดูก กล้ามเนื้อ อารมณ์ และการนอน แต่ถ้าคุณออกกำลังกายเพื่อเป็นเครื่องมือหลักในการลดน้ำหนัก คุณกำลังใช้เครื่องมือผิดชิ้นกับปัญหา ทีนี้ลองมองย้อนกลับมาที่โลกที่คุณอยู่ตอนนี้ ระบบทั้งหมดที่คุณเพิ่งได้ยินมาถูกสร้างขึ้นในโลกที่อาหารหายาก ต้องออกแรงกว่าจะได้มา และไม่มีวันแน่นอน ระบบนั้นใช้เวลาสร้างตัวหลายแสนปี แล้วในเวลาไม่ถึง100 ปี โลกก็เปลี่ยนไปคนละใบ ตอนนี้อาหารหาได้ตลอด24 ชั่วโมง มันถูกออกแบบมาให้อร่อยที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์การอาหารจะทำได้ มันมาถึงหน้าประตูคุณใน30 นาที และมันไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนอกจากกดปุ่ม ร่างกายคุณยังคิดว่าฤดูแล้งกำลังจะมา ในขณะที่คุณนั่งอยู่หน้าตู้เย็นที่เต็ม นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวของคุณ นี่คือความไม่เข้ากันระหว่างเครื่องมือกับสนาม และมันอธิบายด้วยว่าทำไมยาลดน้ำหนักกลุ่มใหม่ที่คนพูดถึงกันทั้งโลกในตอนนี้ถึงได้ผลจริง ยากลุ่มนี้ไม่ได้ทำงานด้วยการเผาไขมันหรือเร่งการเผาผลาญอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันเรียนแบบฮอร์โมนที่ลำไส้ของคุณหลั่งออกมาตามธรรมชาติหลังกินอาหาร แล้วส่งสัญญาณนั้นเข้าไปที่สมอง พูดอีกอย่างคือมันไม่ได้ช่วยให้คุณฝืนเทอร์โมสตัตได้เก่งขึ้น มันเข้าไปพูดกับเทอร์โมสตัตโดยตรง และนี่คือหลักฐานที่ดีที่สุดว่าทฤษฎีทั้งหมดนี้ถูกต้อง เพราะเมื่อมีการติดตามคนที่หยุดใช้ยากลุ่มนี้ น้ำหนักส่วนใหญ่ก็กลับคืนมาภายในเวลาประมาณ1 ปี ทันทีที่เสียงนั้นเงียบลง สมองก็กลับไปทำในสิ่งที่มันทำมาตลอดหลายแสนปี ส่วนเรื่องว่าใครควรใช้ยาแบบไหนหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องระหว่างคุณกับแพทย์ของคุณ ไม่ใช่เรื่องของคลิปนี้ แล้วความรู้ทั้งหมดนี้เปลี่ยนอะไรสำหรับคุณ มันเปลี่ยนคำถาม จากเดิมที่ถามว่าจะฝืนร่างกายตัวเองยังไงให้ชนะ กลายเป็นถามว่าจะเปลี่ยนสัญญาณที่ส่งเข้าไปยังไง เพราะเทอร์โมสตัตไม่ได้ตอบสนองต่อความตั้งใจ มันตอบสนองต่อข้อมูล การนอนคือข้อมูล อดนอนคืนเดียวก็ทำให้ฮอร์โมนความหิวเปลี่ยนได้แล้ว โปรตีนและอาหารที่ยังคงรูปเดิมคือข้อมูล เพราะมันส่งสัญญาณอิ่มที่แรงและนานกว่าอาหารที่ถูกแปรรูปจนแทบไม่ต้องเคี้ยว กล้ามเนื้อคือข้อมูล เพราะมันเปลี่ยนว่าร่างกายจะเอาพลังงานไปเก็บไว้ที่ไหน และความช้าก็คือข้อมูล เพราะการลดทีละน้อยอย่างต่อเนื่องกระตุ้นระบบเตือนภัยเบากว่าการลดหวบภายใน2 เดือน สิ่งที่ได้ผลจึงไม่เคยหน้าตาเหมือนสงคราม
มันหน้าตาเหมือนการเจรจา สรุป3เรื่องที่ควรเอากลับไป เรื่องแรก น้ำหนักตัวของคุณไม่ได้ถูกควบคุมด้วยวินัย แต่ถูกควบคุมด้วยระบบทางชีววิทยาที่มีอยู่จริง วัดได้และทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ถามคุณ เรื่องที่ 2 ระบบนั้นไม่สมมาตรโดยตั้งใจ มันปกป้องคุณจากการผอมหนักกว่าปกป้องคุณจากการอ้วนหลายเท่า เพราะตลอดประวัติศาสตร์ของสายพันธุ์คุณ การอดอาหารคือสิ่งที่ฆ่าคนได้เร็วกว่ามาก เรื่องที่ 3 ทางที่ไปต่อได้ไม่ใช่การใช้กำลังฝืนให้หนักขึ้น แต่คือการเปลี่ยนสัญญาณที่ป้อนเข้าไปในระบบ แล้วให้เวลามันมากพอที่จะขยับค่าที่มันยึดไว้ ย้อนกลับไปที่ประโยคแรกของคลิปนี้ที่บอกว่าร่างกายของคุณไม่ได้อยากให้คุณผอม ตอนนี้คุณรู้แล้วว่ามันไม่ได้เกลียดคุณ มันไม่ได้ขัดขวางคุณเพราะอยากให้คุณล้มเหลว มันแค่กำลังทำงานอย่างซื่อสัตย์ที่สุดตามคู่มือที่เขียนขึ้นในยุคที่ความหิวคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมนุษย์ มันปกป้องคุณจากศัตรูที่หายไปจากโลกนี้แล้วด้วยความทุ่มเทแบบเดียวกับที่มันปกป้องบรรพบุรุษของคุณเมื่อ 200,000 ปีก่อน ร่างกายของคุณไม่ได้กำลังทรยศคุณ มันแค่ยังไม่รู้ว่าฤดูหนาวไม่มาแล้ว ทีนี้ถึงตาคุณบ้าง ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณโทษตัวเองเรื่องน้ำหนัก ครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าอ่อนแอว่าไม่เอาไหน ถ้าตอนนั้นคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ด้วยคือระบบที่ใช้เวลา 200,000 ปีสร้างขึ้นมา คุณจะพูดกับตัวเองต่างออกไปไหม แล้วมีเรื่องอื่นอีกกี่เรื่องในชีวิตคุณที่คุณเรียกมันว่าความล้มเหลว ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือร่างกายที่ทำหน้าที่ของมัน ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมองร่างกายตัวเองเปลี่ยนไป ฝากกดไลค์เพื่อให้คนที่กำลังโทษตัวเองอยู่ได้เห็นด้วย และกดติดตามช่องไว้ เพราะยังมีอีกหลายอย่างในตัวคุณที่ทำงานแบบนี้อยู่ โดยที่คุณไม่เคยรู้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า